สวัสดีครับตัวนี้จะเป็นกล่องเก็บของอเนกประสงค์จากเดลตันนะครับสามารถที่จะรับได้35กิโลต่อ1กล่องเขาสามารถที่จะสแต็กซ้อนกันได้เขามีตรงนี้มาให้เพื่อที่จะสแต็กกับกล่องด้านบนนะครับหรือด้านล่างนะเวลาที่คุณใส่ปกติคุณก็ใส่แบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณซ้อนกัน2กล่องคุณก็ดึงออกมาแล้วก็เลื่อนขึ้นนิดนึงดันขึ้นนะครับเขาจะขึ้นมาข้างบนแบบนี้เนี่ยครับดันขึ้นมาเพื่อที่จะล็อกกล่องบนด้วยแล้วก็กดเข้าไปปกตินะครับเนี่ยเขาจะเป็นแบบนี้สังเกตดูนะเนี่ยครับเขาจะมีล็อกขึ้นมาข้างบนซึ่งตรงนี้จะมีเงี้ยงให้ล็อกได้ด้วยนะครับสังเกตดูตรงเนี้ยก็จะมีล็อกกล่องด้านล่างจะมาสวมกับตรงนี้ของกล่องด้านบนพอดีเนี่ยครับอย่างที่เห็นตรงนี้นะตรงนี้จะมาล็อกด้านบนนะครับก็ล็อกปุ๊บเนี่ยก็จะสามารถซ้อนกันได้หลายกล่องต่อกล่อง35กิโลนะครับซ้อนกันไปได้เรื่อยๆนะครับเขามีความแข็งแรงตรงขอบแต่ตรงกลางก็จะยุบเล็กน้อยไม่เป็นไรขึ้นเหยียบได้เด็ก30กิโล40กิโลขึ้นเหยียบได้แต่ต้องเหยียบเต็มนะครับผมก็จะเอามาใส่ในรถเพื่อที่จะเป็นที่วางเท้าตัวนี้ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับเอามาแชร์ให้ชมกรณีที่ท่านใดต้องการที่วางเท้าในรถที่ไม่สูงมากสามารถที่จะถอดแบบนี้มีหมุดทั้งหมด4หมุดนะครับ1 2 3 4นะครับเปิดออกมาก็จะเจอแบบนี้ผมใส่อุปกรณ์ไปละจริงๆเขามีที่เป็นฟองน้ำด้วยนะครับฟองน้ำเขาใส่มาให้ด้วยจะเป็นตัวนี้ฟองน้ำเอาไว้ใส่เครื่องมือมาแบบนี้นะแต่ผมเอาตรงนี้ออกเพราะว่าผมต้องการที่จะเอาที่สูบลมรถนะครับที่เติมลมรถไฟฟ้ามาใส่ด้วยแบบนี้ผมก็จะเอาฟองน้ำออกแล้วก็ใส่ไปแบบนี้แล้วไปวางเป็นที่วางเท้านะครับข้างในตรงนี้ถือว่าค่อนข้างโอเคมากด้านในของกล่องสามารถใส่อุปกรณ์สูงได้9เซนนะครับด้านในตรงนี้นะความยาวด้านในจะอยู่ที่ประมาณ38เซนตีซะ37เพราะว่ามันมีขอบตรงนี้นะครับตรงนี้ตีซะ35นะครับเพราะว่าขอบตรงนี้มันค่อนข้างหนาใส่กล่องขนาดใหญ่ได้35เซนส่วนความลึกนะครับอยู่ที่ประมาณ27เซนตรงขอบตรงนี้นะตรงนี้27เซนนะครับถ้าเกิดปิดเข้าไปตรงนี้มาดูความสูงกันนิดนึงพอล็อกเข้าไปตรงนี้อาจจะต้องให้ลงล็อกพอดีนะกดลงลึกๆนะครับแล้วก็กดลงไปกดลงให้สุดนะแล้วก็บริเวณที่เป็นความสูงกล่องสูงประมาณ13เซนก็แล้วกันครับจริงๆ12นะแต่ว่าดูทั้งหมดแล้วน่าจะประมาณ12เซนนะครับถือว่าโอเค12คูณ40คูณ30นะครับผมตีให้แม็กประมาณนี้นะกล่องตัวนี้ยาว40เซนแล้วก็กว้าง30เซนแล้วก็สูงตีแม็กสัก13เซนนะครับก็ประมาณนี้เอามาให้ชมสั้นๆเผื่อใครอยากได้กล่องเก็บของที่ไม่ใหญ่มากเอาไว้ในรถเตี้ยๆหน่อยสามารถเอาไว้รองเท้าได้เอาไว้วางเท้าสำหรับเด็กได้นะครับก็ถือว่าโอเคดีเดลตันทำออกมาไม่ผิดหวังสีเหลืองสวยดีนะครับตัวนี้ก็ด้านข้างก็สวยแบบนี้นะครับด้านหลังส่วนด้านล่างก็จะเรียบๆหน่อยแบบนี้เลยเป็นรอยง่ายเหมือนกันนะแต่ไม่ซีเรียสเพราะว่ามันอยู่ด้านล่างนะครับอันนี้ก็ที่ล็อกมี4หมุดนะครับง่ายแล้วก็ตรงนี้สามารถใส่สายหิ้วได้ชอบตรงนี้มากเลยตรงนี้ครับตรงนี้สามารถร้อยสายไว้เป็นหูหิ้วได้นะเอาสายหูหิ้วมาร้อยแล้วก็ดึงล็อกแบบนี้นะครับถือว่าโอเคมากเยี่ยมเลยกับกล่องเดลตันราคาไม่แพงด้วยนะผมแนะนำเอาไว้ให้แล้วนะครับสามารถที่จะเอามาใส่ในรถท้ายกระบะหรือว่าเอาไว้ห้อยท้ายมอเตอร์ไซค์ก็ได้นะคิดว่าตรงนี้ดีนะกันน้ำได้เดี๋ยวผมจะเปิดโชว์สักนิดนึงว่าเขากันน้ำได้จริงหรือเปล่านะถ้าเกิดว่าเขาไม่มีช่องที่จะน้ำเข้าได้ก็โอเคตรงนี้จะมีน้ำเข้าได้นิดหน่อยบริเวณนี้ถ้าฉลากติดไม่สุดนะตรงนี้จะเห็นรอยนิดนึงนะครับตรงนี้แล้วก็บริเวณที่เป็นหูหิ้วตัวนี้มีโอกาสน้ำซึมเข้าได้กันฝุ่นได้แต่กันน้ำไม่ได้นะครับตรงนี้ก็อาจจะต้องระวังหาอะไรคุมนิดนึงแต่ก็ดูแข็งแรงดีน่าใช้มากนะครับผมตั้งใจจะเอามาไว้ตำแหน่งวางเท้าบริเวณด้านหลังคนขับนะครับก็เอาไว้ให้เด็กวางเท้านะถือว่าค่อนข้างโอเคเลยไม่สูงมากเกินไปนะครับแล้วก็ยังสามารถใส่อุปกรณ์ที่เป็นเครื่องมือในรถได้ด้วยนะตำแหน่งวางแบบนี้หันด้านนี้มาค่อนข้างแข็งแรงนะครับบริเวณที่เป็นก้านตรงนี้จะแข็งแรงกว่าเวลายืนได้เลยนะถือว่าโอเคมากๆนะครับ